ลงแล้วก็อันนั้นครับเสร็จครับแบบนี้ครับนี่จะขึ้นมาเป็น20%ครับเสร็จก็เสร็จแล้วข้างในก็จะประมาณนี้นะครับผมใส่ด้วยประมาณนี้ครับเสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวผมจะเอาใบกล้วยนะครับมาใส่ครับมาปูจากตรงนี้ครับพอดีว่าอันนี้ผมผ่าไปก่อนนะครับก็เลยจะมีน้ำนิดนึงแล้วผมจะใช้ใบกล้วยนะครับเพื่อที่จะเอาให้มันนุ่มทำงานจะได้ไม่ปวดหลังเสร็จแล้วครับทุกท่านเสร็จสมบูรณ์แล้ว